สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มีคำถามนะครับคำถามหนึ่งนะครับนะถามผมมาว่าระบบไฟนะครับไฟหน้ารถนะถ้าเกิดไฟต่ำไม่ติดไฟสูงติดนะหรือไฟสูงไม่ติดไฟต่ำติดอย่างใดอย่างหนึ่งควรจะไล่ตรงไหนก่อนนะครับนะตามผมมาเลยครับอันดับแรกนะครับต้องมาดูขั้วมันก่อนนะว่าขั้วมันไหม้ไหมเป็นรอยดำไหมนะครับนะโดยปกติแล้วถ้าเป็นรอยดำอย่างเงี้ยแสดงว่ามันแตกไม่สนิทนะครับก็มาขยับอะไรมันนิดนึงขัดมันอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับนะก็แล้วมาวัดไฟดูนะครับนะวัดไฟโดยใช้มิเตอร์เจ้ามัลติมิเตอร์นี้นะครับนะตั้งย่านวัดที่โวลต์นะครับโวลต์ DC นะครับสัญลักษณ์ขีดเนี่ยนะครับขีดตรงกับจุดไข่ปลาเนี่ยครับเป็นโวลต์ DC นะฮะเสร็จแล้ววัดเลยครับนี่อย่างนี้นะครับแต่จะต้องเปิดไฟก่อนนะครับก็ผมก็ไปเปิดไฟเลยนะครับนี่นะครับเปิดไฟแล้วมันจะขึ้นวัดแล้วมันจะต้องมีนะครับเนี่ยประมาณ12โวลต์นะครับ12โวลต์นะครับอันนี้ไม่เปิดไฟยังไม่ได้เปิดไฟสูงนะครับเป็นไฟต่ำก็อันนี้นะครับนะไฟสูงก็อีกขั้วหนึ่งนะครับแต่ในอีกบางกรณีเนี่ยเขาจะใช้แบบคอมมอนบวกนะคอมมอนบวกก็คือใช้เป็นไฟลบจ่ายอย่างนี้นะครับแต่เป็นดิจิตอลผมเน้นให้ซื้อดิจิตอลมิเตอร์เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามิเตอร์เข็มเนี่ยบางทีกลับขั้วแล้วมันเข็มมันจะตีกลับนะแต่ถ้าเป็นดิจิตอลมิเตอร์เนี่ยมันก็ขึ้นเครื่องหมายลบเนี่ยนะมันก็เราก็พอเช็คได้ครับใส่กับขั้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะจะตรงนี้จะต้องมีไฟทั้ง2ขั้วจะต้องมีสลับขั้วกันนะครับนะเช่นตอนนี้เปิดไฟต่ำอยู่นะจะต้องมีไฟที่ขั้วไฟต่ำนะไฟสูงจะต้องไม่มีเดี๋ยวผมไปเปิดไฟสูงนะครับเนี่ยเปิดไฟสูงแล้วไฟต่ำจะต้องไม่มีประมาณนั้นนะครับนะหรือถ้าลิฟต์ไฟก็คือกดเข้าหาตัวไอ้คันโยกนะครับเข้าหาตัวจะต้องมีทั้ง2ขั้วนะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับนะเช็คจากตรงนี้ก่อน2อันนะครับส่วนใหญ่จะไม่พ้นตรงนี้แหละครับนะที่มันเสียนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะไม่จะสัมผัสไม่สนิทอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าการติดหลอดหนึ่งไม่ติดหลอดหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ติดทั้ง2หลอดเนี่ยคราวนี้ต้องไปดูไฟเลยนะไปดูตัวรีเลย์กับตัวฟิวนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเนี่ยนะครับเปิดมามันก็จะมีสัญลักษณ์บอกเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับรีเลย์ของไฟนะนี่นะครับสัญลักษณ์รูปไฟนะครับฟิวของไฟก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้นะครับจะรู้ได้ยังไงล่ะรู้ก็คือวิธีง่ายๆเลยก็เปิดไฟค้างไว้นะครับแล้วถอดออกนะเนี่ยครับถอดออกมันก็จะตัดดังแต๊กแล้วก็แตกเนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันตัดตกแต๊กนะครับถ้ามันไม่ตัดไม่หือไม่เนี่ยแสดงว่าไปแล้วนะครับอาจจะตัวนี้พังหรือตัวสวิตช์นะครับสวิตช์หน้าปัดนะครับไม่แน่นะครับนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับอาการนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมาที่รีเลย์นะฮะรีเลย์ฟิวอะไรพวกนี้นะครับฟิวเราก็วัดเทียบได้เลยครับใช้โวลต์มิเตอร์เหมือนเดิมนะวัดนี่ครับวัดเทียบกับกาวของแบตเตอรี่นะแล้วก็วัดตรงนี้เนี่ยครับมันจะต้องมี12โวลต์นะจะต้องเป็น12โวลต์นะครับนะเราขั้วของฟิวเนี่ยมันจะมีตุ่มเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับเห็นตุ่มเล็กๆเนี่ยครับจิ้มได้เลยครับนะแต่ระวังอย่าให้มันช็อตนะครับนะก็พยายามวัดตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นนะครับอย่าให้มันแตะถึงกันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าแตะขั้วไข่ขั้วมันไม่เป็นไรครับนะนี่ครับ12โวลต์นะคือตัวนี้เนี่ยมันไม่เป็นไรครับก็เลยเช็คอาการให้ดูได้ยากนะพูดง่ายอย่างนั้นนะครับแต่ตัวนี้มีพ่วงไฟนะครับมีพ่วงเสริมรีเลย์นะครับเสริมรีเลย์40แอมป์ตัวนี้ก็เป็นต่างหากนะครับนะชุดนี้เป็นต่างหากชุดนี้เนี่ยมีผลดียังไงก็คือมีผลดีถ้าเกิดว่ารีเลย์หลักเนี่ยมันบางทีมันนำกระแสได้ไม่ดีนะครับก็เลยต้องใช้รีเลย์ตัวนี้ช่วยนะครับช่วยนำกระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยมาจ่ายให้ไฟโดยตรงนะครับโดยที่เอาไฟจากตัวนี้มาสั่งงานในเฉยๆนะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่ทำงานหนักนะครับมันจะมาหนักที่2ตัวนี้แทนนะฮะ2ตัวนี้ก็มัน40แอมป์นะครับตัวนี้เหลือๆเลยครับ40แอมป์นะฮะสรุปนะครับมันประมาณ2จุดนี้นะครับ2จุด3จุดที่เราเช็คเองได้นะครับถ้าเหลือจากนี้ก็คงต้องไปหาอู่แล้วละครับนะไปเช็คไฟนะครับเช็คระบบไฟนะฮะอู่เช็คระบบไฟนี่ค่อนข้างจะหายากทีเดียวนะครับเพราะส่วนใหญ่มันเป็นงานจุกจิกครับเขาช่างตามอู่ทั่วไปเขาไม่ค่อยทำกันนะฮะคือมันก็ค่อนข้างจะลือเยอะครับลือเยอะแล้วถ้าลือแล้วไม่เจอลือแล้วเสียน้อยอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถเก็บตังค์ได้เยอะ เขาก็เลยเป็นที่มาของการไม่ค่อยทำกันนะครับนะก็ส่วนมากแล้วจะต้องปล่อยเป็นภาระของลูกค้าที่จะต้องไปไล่เองนะครับหรือเอาเข้าศูนย์บริการไปเลยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็ฉนวนราคาค่าไล่ก็ประมาณน่าจะไม่เกิน1,000นะครับนะถ้าลึกขึ้นอยู่กับความยากง่ายของรถอีกนะครับนะแล้วก็อาการนะครับยากง่ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็อยู่ราวๆช่วง500 ถึง 1,000เลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ